วัสดีครับวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2562ก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้เข้ามารับชมวิดีโอนะครับที่นี่ช่อง YouTube ของผมเที่ยวหากินตามใจนะครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปความเสียหายของตัวบ้านหน่อยนะครับเมื่อคืนฝนตกลมแรงต้นไม้เก่าต้นมะขามนะครับเก่าแก่มากเขายืนต้นอยู่เดี๋ยวก็เถาวัลย์วัชพืชมันมาขึ้นปกคลุมทั้งต้นนะครับก็ยืนต้นมานานเมื่อคืนฝนตกลมแรงล้มทับบ้านซะเลยความเสียหายพังไปแถบหนึ่งหลังคามืดเนี่ยนะครับย้อนแสงนะนี่ฝั่งด้านหลังพังฝั่งด้านหลังและฝั่งด้านข้างนะครับอันนี้ก็ตอนนี้เบียดอยู่กับฝาบ้านอยู่เดี๋ยวพาไปชมในตัวบ้านครับเรามาชมไปในตัวบ้านกันค่ะเนี่ยอันนี้แถบหลังบ้านเมื่อกี้ที่หลังคาพังไปแถบครึ่งแถบเดี๋ยวนี้ข้างบ้านหลังคาแถบนี้ก็แถบนอกก็พังนะครับแถบนอกข้างนอกครับพังตัวบ้านนี้ผมเพิ่งซ่อมนะครับพอดีผมจะปูกระเบื้องเดี๋ยวจะลงมานอนข้างล่างคนเดียวเงียบๆพอดีมีอยู่2 หลังครับอันนี้คือหลังเก่าปัจจุบันผมอยู่หลังใหม่ที่อยู่ข้างๆติดกันนี่นะครับนี่มันเบียดครับแอนเลยไม่รู้เห็นเปล่าแอนโค้งมาเลยครับเป็นหลังเต้าเลยฝาบ้านข้างนี้ก็กะซ่อมแซมจะลงมาอยู่น้ำท่วมบ่อยครับถึงต้องสร้างมิเตอร์ถุนอีกหลังนึงขึ้นมาอยู่น้ำท่วมทุกปีครับหลังนี้ก็เลยปล่อยปวกกินบ้างอะไรมั่งแล้วการที่เราไม่ได้ดูแลไม่อยู่ก็ซ่อมนะครับซ่อมแซมมันดีแล้วกะว่าจะปูกระเบื้องแล้วต้นไม้ล้มทับหลังคาอีกแม่เราไปดูด้านข้างอีกด้านครับอันนี้ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับหลังคาพังไปแถบครึ่งแถบนะครับด้านนู้นก็เป็นด้านหลังต้นใหญ่มากนะครับเห็นนี้มันดูไม่ชัดเนี่ยต้นใหญ่มากต้นนี้สูงก็จะพืชเขาปกคลุมไม่คิดว่าจะล้มนะครับเพราะดูเขายังไม่ได้ตายก็คือมีกิ่งมีอะไรแตกอยู่นะครับมะขามต้นเนี้ยแต่อันนี้เขาคุมทั้งต้นเฉยๆเองก็เนี่ยเขาอยู่หลังต้นมะพร้าวนะที่จะล้มก็360 องศานะครับแต่ล้มมาทางนี้ครับก็ถือว่าโชคไม่ดีไปวันนี้ต้องพอแค่นี้นะครับไว้จะอัดลงคลิปไปดูใหม่นะครับฝากด้วยนะครับช่อง YouTube เที่ยวหากินตามใจกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ